ผมสวัสดีครับครับคุณเข็มเพชรพันวิไลนะฮะครับผมก็นะมีประชาชนมาติดต่อครับผมยุ่งนิดนึงครับผมก็คุณเข็มเพชรนี่เป็นนายช่างตรวจสภาพรถชำนาญงานนะฮะชำนาญการครับผมชำนาญงานหรือชำนาญการคะต่อเลยค่ะประเด็นเรื่องของสภาพรถที่ถูกต้องก่อนได้ไหมคะคุณเข็มเพชรคะเรื่องในถูกต้องนี่มันในด้านไหนครับครับผมที่แบบสามารถต่อทะเบียนรถได้ที่ถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้มันเยอะมากครับคุณเอาสรุปได้ไหมคะครับคือมันหลายอย่างนะครับผมมันหนังสือมันเป็นเล่มเลยพูดง่ายๆที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยครับก็คือมีพี่น้องประชาชนเขาคุณด้านไหนครับผมเดี๋ยวจะไล่เรียงคำถามนะคือมีพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาสอบถามมานะครับว่าการตกแต่งรถยนต์การใส่สีไฟรถที่ไม่ปกติธรรมดาเนี่ยฮะเวลาขับไปเนี่ยมันก็จะไปกระทบต่อรถคันอื่นทำให้ทัศนวิสัยในการมองไม่ชัดเจนเนี่ยมันมีความผิดแบบไหนยังไงฮะกฎหมายเขียนไว้ว่ายังไงบ้างฮะก็เดี๋ยวนะครับเขาติดตั้งยังไงครับผมไม่เข้าใจฮะก็คือไฟไม่เป็นไรค่ะอย่างนี้ได้ไหมคะขอเป็นหลักการก็ได้ค่ะเพื่อประชาชนจะได้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าบางทีเราไม่ทราบนะคะประมาณนั้นนะคะคืออาจจะไม่ต้องไปลงรายละเอียดเพราะว่าไม่ได้ไปตามจับรถคันนั้นแต่ว่าจะเป็นลักษณะว่าเป็นข้อมูลทั่วไปที่ประชาชนควรจะรู้ว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกนะแบบนี้มันผิดนะแล้วก็มีอัตราโทษมากน้อยขนาดไหนอย่างไรอะค่ะครับเรื่องเกี่ยวกับไฟใช่ไหมครับหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรกันหลายอย่างเรื่องเกี่ยวกับไฟรถครับเสริมแนวเสริมข้างเปลี่ยนเพลาหรือว่าอะไรฮะไฟรถยนต์ฮะไฟรถครับไฟหน้ารถเนี่ยฮะไฟหน้านะครับเป็นไฟสีก็มันก็มีแสงไฟต่ำก็แล้วก็ไฟสูงครับผมแล้วไฟสีนวลไฟสีไม่ปกติธรรมดาเนี่ยฮะไฟไอ้พวกสีฟ้าสีใช่ครับสีเขียวสีอะไรนั่นก็ผิดนะครับผมมีความผิดมากน้อยยังไงฮะต้องปรับต้องจับยังไงบ้างครับมาตรา14นะครับของพรบรถยนต์นะครับเปรียบเทียบปรับก็ไม่เกิน 2,000 อ๋อครับ200นะครับครับนะฮะมาตรา12ก็คือผู้ใดใช้รถที่จดทะเบียนแล้วแต่ปรากฏว่า12.4เนี่ยฮะแต่ภายหลังว่ารถนั้นมีส่วนควบหรืออุปกรณ์ไม่ครบถ้วนอะไรพวกนั้นนะฮะครับหรือเพิ่มเติมสิ่งหนึ่งเข้าไปอาจจะเกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจของผู้อื่นอะไรประมาณนี้ครับก็เปรียบเทียบกับมาตราเดียวนะฮะมาตรา60ครับกำหนดโทษก็ขั้นต่ำก็200ครับผมแต่ว่ากฎหมายก็เขียนไว้ชัดเจนนะฮะแจ้งชัดเจนครับผมแล้วแน่ไม่ก็ผิดครับแต่ถ้าไม่มาแจ้งบันทึกลงรายการเดี๋ยวแน่เปลี่ยนเพลาเสริมข้างอะไรพวกนี้ใส่หลังคาอะไรพวกนั้นนะครับต้องมาแจ้งต้องแจ้งด้วยใช่ไหมฮะแจ้งครับผมต้องมาแจ้งที่สำนักงานขนส่งรู้สึกได้ทั่วประเทศนะครับทุกสำนักงานนะครับแล้วไฟซีนอนนี่ผิดไหมครับว่าไงนะไฟซีนอนผิดไหมฮะไฟซีนอนครับไฟเนี่ยนะฮะคือในการตรวจนี่มันก็คงประมาณนั้นนะครับไฟซีนอนนี่เขามีความเข้มของแสงอยู่นะฮะไม่เกินไฟต่ำเนี่ยความส่องสว่างของแสงแต่ละดวงมีต้องไม่น้อยกว่า 6,400 แคนเดล่านะแล้วก็คือเราในการตรวจเราก็ไม่ได้ตรวจวัดความเข้มของแสงครับเคยเจอไหมฮะเวลาเข้ามาตรวจสภาพรถแล้วเนี่ยระบบไฟเนี่ยไม่ผ่านจากขนส่งเนี่ยเคยมีไหมฮะมีทุกวันครับเหรอฮะครับผมครับก็แสดงว่ากฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่ามีความผิดนะฮะแล้วก็มีปรับมีจับชัดเจนนะครับอย่างโหลดเตี้ยนี่ถ้าโหลดเตี้ยเกินก็มีกำหนดไฟอยู่ครับคือไม่ต่ำกว่า40 เซนติเมตรวัดจากพื้นนะแนวพื้นนะครับถ้ายกสูงก็ไม่เกิน135ครับเซนติเมตรนะครับวัดจากพื้นราบครับผมมันก็ผิดส่วนหลังมันก็ถ้าวัดต่ำเกินมันก็ต้องถูกปรับครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับก็ชัดเจนในเรื่องของกฎหมายแล้วก็ข้อบังคับใช้นะฮะครับพี่ครับสวัสดีนะครับคุณเข็มเพชรครับค่ะครับ